ดิสวัสดีครับวันนี้พบกับช่วง SlapKnee มุกกากหมาไม่คิดจะแก้กันนานเลยกุ้งอะไรอยู่ประเทศจีนกุ้งอะไรวะกุ้งมังกรนะไม่ใช่ กุ้งแปะยิ้มมา ผิด หรือกุ้งอะไรวะ กุ้งแช่ แค่ยังไง กุ้งแช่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  สัตว์เอ้ย ไม่คิดจะแก้กันนานเลยวันนั้นเว้ยวินมอไซค์แม่งแซวอ่ะ แซวว่าอะไรวะเขาคงชอบอ่ะดิ โหถามว่าน้องจะไปไหน พี่ไปส่งไหมโคตรเขินเลยอ่ะเอ้าไปไหนวะ ไม่คิดจะแก้กันนานเลย เฮ้ย อะไรวะ อาชีพอะไรน่ารัก ช่างเสริมสวย ไม่ใช่วะทายมาอีกดิ นางแบบ ไม่ใช่ นางงาม ไม่ใช่ จะยอมยัง นางนพมาศ เนี่ยยังนี้ ยอม กูเฉลยนะ เอาเลย ไอ้ยักษ์การ สัตว์ ไม่คิดจะแก้กันนานเลย เฮ้ยแฟนมึงทำอาชีพอะไรวะ อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟMKอ่ะทำไมวะ ก็ดีแล้วอีเหี้ยอย่าเป็นครูแล้วกัน ทำไมวะ ก็ครูอ่ะแม่งชอบสั่งกันบ้านให้กันบ้านเยอะเอะอะทำกันบ้านยังทำกันบ้านยัง ไม่คิดจะแก้กันนานเลย เอานุ่นไปไหน อ๋อไปขึ้นรถทัวร์ ไปทำอะไรวะน่ะ อ๋อให้เอาผ้าไปตากไม่เป็นไร ไปตากแล้วมาตากแล้วนะบ้าไปแล้ว ไม่คิดจะแก้กันนานเลย เฮ้ยเราเดินต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องขี่มันไปขี่มันไปอ่ะเอ้าก็มันเป็นทางม้าลาย ไม่คิดจะแก้กันนานเลย เสียงกลองรถดังสนั่นเราชายช่วยกันปกปัดปัตตพีเฮ้ยำรบแล้วก็เต็มที่มันไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกะแตนเดี๋ยวนึกก็น้ำเปรี้ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเดินมาลัดก่อนจัดเฮ้ มันก็เป็น so restless and stop